ไปกันต้นช่วงกันก่อนล้างก็เลิกกันครับสไตล์ลำเพลินฝากต้อนพี่น้องคุณบอกคุณแม่บ้านเฮานะครับเทสเทสโลโลครับโลหนุ่มบ่ละชอบจำอยู่ในดวงใจตัวกับจังสวยเวลาหัวใจบางบอกคำจะรู้ไหมน้องครับโลโลครับกำมันเน้นใจตนามาน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอาจารย์นักดนตรีขอเสียงเบาลงนิดนึงครับเอาละครับขอเบาคนเดียวนิดนึงว่าหลายคนเถียงบุสู่เขานะครับผมเองถึงนะครับลูกไส้หล่าพอลูกไส้กกพอนุ่งอันนี้เหรียญมุกซื้อได้เนี่ยว่าลูกไส้หล่าเป็นหัวเราะลูกไส้หล่าดูว่าถ้ามีลูกน้ำเขาเนาะลูกไส้ใหญ่เขาลูกใหญ่อันนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้องานบุญนะครับพอใหญ่เกียรติศักดิ์นะครับเพชรฤทธิ์นะครับมาอยู่น้ำผมประมาณสัก3-4 ปีแล้วล่ะที่จำได้ก็บ่ค่อยได้เห็นเพิ่นหรอกครับเพราะว่าเพิ่นอยู่หน้าผมมาบ้านปีละ2 เทื่อก็อยู่เพื่อนกับอยู่วัดไปหาวัดสร้างศาลาซอยบ้านเฮาก็มาได้ข่าวอีกทีนึงว่าพ่อใหญ่เขาป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตนะครับจากไปนะครับมันศุกร์ที่แล้วนะครับมีการชาปนกิจวันอาทิตย์มื้อนี้ก็มีการเฮ็ดบุญนะครับก็รวมแรงรวมใจของลูกหลานสุขุสุคนนะครับได้มีการสร้างท่านอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการจ้างหมอลำมาให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้มวลได้ซื่นได้มีความสุขน้ำกันนะครับก็อยากให้มีความสุขตลอดคืนนะครับเพราะว่าหมอลำเพิ่นก็หมอลำมาทางไกลนะครับเมื่อนี้เดี๋ยวเพิ่นสิมารายงานโตเพิ่นนะครับคุยกันเบอร์คร่าวๆสักครู่นี่ก็เพิ่นก็รูปรอกว่าอยู่เนี่ยแต่ว่าหากอายุรุ่นเดียวกันนะครับผมโบไปยังนะครับอันนั้นเรื่องของหมอลำเพิ่นล่ำเก่งนะครับก็ให้ความเป็นอิสระนะเพิ่นในการโชว์การแสดงนะครับผมก็ร้องไม่ได้นะครับเว้าได้อย่างเดียวเว้าจบแล้วก็สิลงคราวนี้นะครับก็จะฝากในเรื่องของฝ่ายของความมั่นคงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับต้องพอผู้ใหญ่บ้านนะครับเอาบุญทรงเกดินสานะครับเนาะขึ้นมาทั้งเวทีนิดนึงนะครับแล้วก็ทีมงานพอผู้ใหญ่กำนันนะครับมาขึ้นมาบนเวทีนะครับมากล่าวเปิดงานจากนิดนึงนะครับพอมาล่ำเฮาสิล่ำประมาณ3 ทุ่มพุ่นละพุ่นมานะครับ3 ทุ่มหอดตี 2 ครึ่งถ้าบ่ทันง่วงนอนก่อนก็อยู่ทำกันก่อนเด้อแต่ว่าคอยนี่จะบ่ฮอดบ่อยากสินอนก่อนนะครับเมื่อคืนนอนไป2 ชั่วโมงนะครับขึ้นทั้งคางทั้งบนนะครับเอาเนี่ยเห็นบ่ล่ะสิเวหันนับเอาได้ด้วยนะแต่ว่าต่อเพิ่นอยู่มาล่ำว่ากันล่ำมวนจักตี 3ในว่าซั่นว่าอยู่ที่อาจารย์นักดนตรีเพิ่นคือสิให้อยู่ที่แต่ว่ากินข้าวจักแซ่บบ่แซ่บอิ่มบ่อิ่มดึกๆจะมาเสิร์ฟใหม่ว่าเทื่อบนโต๊ะให้จักครึ่งชั่วโมงซั่นเนี่ยนะครับขอเรียนเชิญครับผู้ใหญ่บุญทรงเกียรติดินสาครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2บ้านโนนเมืองเดือยของเฮาครับขอบคุณครับครับขอสวัสดีพ่อพี่น้องนะครับชาวบ้านโนนเดือยที่รักทุกท่านนะครับครับก็ขอเรียนเชิญทางกำนันนะครับหลักพยาบาลทุกหมู่นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติในงานนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นงานของอุทิศส่วนกุศลนะครับหรือว่ากองบวชสำหรับพ่อใหญ่เกียรติศักดิ์นะครับเกียรติศักดิ์เพชรศิษย์นะครับผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าใดกำลังหูซื้อมันก็คักกับมือที่เพิ่นเสียชีวิตนะครับบ่ท่านคักแห้งนะครับก็ขอเรียนเชิญด้วยครับทางพยาบาลพ่อใหญ่นุจรบุษลินนะครับพ่อใหญ่ตับต้องตื้อแล้วก็พ่อใหญ่ไทวัดวังกะหาดนะครับทุกหมู่นะครับบางเทื่อก็อาจจะจื้อบ่ได้เลยน้ำหมูผู้ซอยก็ได้เด้อครับเด้อขอเรียนเชิญผู้ซอยที่มาแทนทางหมู่ 1หรือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านผมก็ยังบ่ทันฮู้คักนะครับบางเทื่อครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เกียรติจากท่านกำนันนะครับประธานเปิดงานสำหรับมื้อนี้ผู้นำต่างๆนะครับทุกหมู่บ้านครับหัวหน้าพัฒนาชุมชนนะครับ
อย่างนี้มาอยู่กับขอเรียนเชิญด้วยครับแป๊บหนึ่งแต่คงจะใส่เวลาพอนานนะครับเต้นหัวหนามากแล้วปะครับครับครับขอเรียนเชิญด้วยครับหัวหน้าพิรยุสมผู้แสนนะครับพัฒนาชุมชนอย่างนี้มาแล้วครับในช่วงนี้ครับก็ขอแจ้งถึงหนุ่มๆนะครับน้องๆลูกหลานแต่อย่าให้มีเรื่องมีแล้วนะครับมวลใดบ่อยากให้มีเรื่องมีแล้วเพราะว่าถ้ามีเรื่องมีแล้วชุมชนต่างๆนะครับผู้นำชุมชนต้องได้รับผิดชอบ เพราะว่าอย่างใดเกิดนี้บ่ได้นะครับจากผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับผู้นำชุมชนนี่ต้องได้ดูแลนะครับกับบ่อยากให้มีเรื่องมีแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้ครับกับผมก็คงจะเว้าว่านั่นนะครับ เดี๋ยวจะครับเดี๋ยวผมก็แนะนำสักก่อนว่าหมู่บ้านต่างๆนะครับครับสำหรับอยู่ครับสำหรับอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับก็คือผู้ซอยบรรยังดิธิมาศนะครับผู้ซอยหมู่หนึ่งนะครับเป็นมาแทนพยาบาลกับผู้ต่อมาก็คือไซบัตรมักกะหาดนะครับผู้นำหมูซีหนองศิลานะครับครับผู้ต่อมากับผู้ซอยทั้งหมู่เก่าผู้ต่อมาครับกับผู้ใหญ่ท่านินครับท่านินนรมาศนะครับหมู่สามนะครับครับสำหรับต่อไปก็คือผู้ใหญ่ตอนล่าไส้นะครับหมู่หานะครับจะมีทั้งครับผู้ซอยหมู่เจ็ดนะครับไม่ตีนะครับผู้ซอยไม่ตีหมู่เจ็ดครับต่อไปก็คือผู้ใหญ่ไม่นะครับวังหันเดือนกลัวๆนี่แหละคือเดือน2 เดือนผู้ใหญ่ทับท่องตื่นนะครับนนสวนนะครับผู้ล่าสุดนี่แต่ว่าเพิ่นแกวีซ่าเติบอยู่ครับผู้ใหญ่หนูจรบุษลินนะครับผู้ใหญ่หมู่6นะครับครับสำหรับผมก็คงจะได้มอบไม้ให้ทางหัวหน้าพัฒนาชุมชนนะครับเป็นครับให้ทางกำนันก่อนนะครับครับก็ขอกลับสวัสดีพี่น้องนะครับชาวบ้านโน้นบุกเดือยทุกท่านครับสวัสดีครับนะครับขอสวัสดีทั้งคุณพ่อเจ้าภาพนะครับคุณพ่อธนงศักดิ์เจตอินสาครับมื้อนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะครับที่ให้ขึ้นมาบนเวทีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านบุญทรงเจตอินสาเนาะครับที่ให้เกียรติในการมาขึ้นเวทีเพื่อเปิดงานรวมเปิดงานนำนะครับมื้อนี้ผมนะครับกำนันใหม่เนาะครับเนาะขอฝากเนื้อฝากตัวน้ำคุณพ่อคุณแม่พี่น้องนะครับกับผมขอน้อมจิตน้อมใจนะครับถวายกายอุทิศตนเพื่อพี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนคอนะครับมื้อนี้ก็เป็นงานกองบวชนะครับที่ทางคุณพ่อธนงศักดิ์เกียรติอินสาตลอดจนลูกหลานนะครับได้สั่งนำทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ไว้ชนก็คือคุณพ่อใหญ่เกียรติศักดิ์เพชรศิษย์นะครับที่เพิ่นล่วงลับดับขันไปนะครับถึงในมือนี้หากว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อเกียรติศักดิ์เพชรศิษย์สิงสถิตอยู่ณแห่งหนตำบลใดนะครับกับโปรดจงได้รับรู้นะครับมาล่อรับเอากองบุญกองกุศลที่ทั้งคุณพ่อธนงศักดิ์เกียรติสาพร้อมลูกหลานเนาะที่ได้อุทิศส่วนกุศลไปหาในมือนี้หากว่าดวงวิญญาณนะครับตกอยู่ในห่วงแห่งความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ดวงวิญญาณตกอยู่ในแห่งห่วงความสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปด้วยบุญด้วยกุศลที่ทางลูกหลานได้อุทิศให้แล้วก็ขอให้บุญกุศลนะครับจงเป็นปฏิพรย้อนสอนกลับมาสู่ทางเจ้าภาพลูกหลานทุกท่านทุกคนประสบแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลนะครับเป็นตบะเป็นเดชะเป็นมงคลนะครับให้เกิดอานิสงส์กุศลผลบุญให้ทางเจ้าภาพนะครับมีความสุขความเจริญนะครับโดยอานิสงส์ที่สร้างน้ำทำบุญในมื้อนี้นะครับผมกับว่ามีอย่างหลายนะครับนอกจากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
หรือเยาวชนลูกหลานที่มารวมการรวมงานในมือนี้นะครับก็ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพนะครับทีมงานฝ่ายปกครองนี่ก็บ่สามารถที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยได้ดีที่สุดได้ซ้ำตัวของท่านเองนะครับทุกท่านต้องซอยกันรักษาความสงบเพื่อรักษาตัวเจ้าของเองบ่ให้มาก่อกวนนะครับบ่ให้มาสร้างสถานการณ์นะครับบ่ให้ไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนนี่คือจะสำเร็จที่สุดก็คือซอยรักษาความสงบตัวเองเนาะครับเนาะบ่ให้การให้งานเพิ่นเสียหายให้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับให้เป็นอานิสงส์ครับเจ้าภาพตลอดจนกับผู้วายชนซึ่งในโอกาสนี้ผมก็ขอมอบหน้าที่ในการเปิดงานหัวหน้าพัฒนากรอำเภอนะครับเพิ่นให้เกียรติมารวมงานในมื้อนี้ให้เพิ่นกล่าวเปิดงานก็ขอเรียนเชิญหัวหน้าพิรยุชุ่มผู้แสนนะครับในการเปิดงานนะครับครับผมกับเรียนท่านกำนันนะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับหลักการที่สำคัญที่สุดคือเจ้าภาพนะครับที่เป็นเจ้าภาพทั้งงานในมือนี้นะครับแล้วก็ตลอดจนพี่น้องของบ้านโน้นมักเดือยหมู่ที่2แล้วก็พี่น้องของตำบลโน้นคอตำบลไก่เคียงนะครับทุกท่านเมื่อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นต่อยังไงคือเป็นงานมหรสพนะครับงานแรกแหละนะครับที่ตั้งแต่ปีที่แล้วมานะครับถือว่าเป็นงานที่ใหญ่สำหรับปีนี้นะครับเป็นงานแรกช่วงนี้พวกเขาก็ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนาะนะครับแล้วก็มีงานกฐินนะครับในส่วนของผมนะครับขออนุญาตแนะนำตัวผมพิรายุนามสกุลชมพูแสนนะครับเป็นพัฒนาชุมชนหรือว่าพัฒนากรอำเภอบุญทลิกนะครับซึ่งตำแหน่งหนึ่งที่อยู่ในระดับตำบลนะครับซึ่งรับผิดชอบงานของตำบลโน้นคอและก็ตำบลหนองสำโนนะครับที่เป็นหลักคือเป็นเลขานุการชุดปฏิบัติการตำบลนะครับมีหน้าที่ในเรื่องของการอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ของตำบลโน้นคอนะครับกาฝากพี่น้องนะครับแล้วก็ลูกหลานเยาวชนเฮานะครับทุกหมู่บ้านแหละครับที่มาในเที่ยวการเที่ยวงานนะครับในมือนี้นะครับให้ซอยกันนะครับซอยกันแล้วก็ซอยกันรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับสนุกสนานมวลใหญ่ครับแต่ว่าอยู่ในขอบเขตนะครับเพราะว่าก็มีผู้นำนะครับทั้งต่อยังไงคือ11ตำบล11หมู่บ้านเฮานะครับก็มากเกือบทุกหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวก็ทยอยมากนะครับก็คงจะครบทุกหมู่บ้านเพื่อมาซอยดูแลลูกหลานนะครับของทุกหมู่บ้านให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะครับและการงานการของเขานี่ราบรื่นนะครับเป็นไปด้วยดีสำหรับผมคงจะมีอย่างหลายนะครับก็ขอฝากเนี่ยฝากตัวแล้วก็ซอยให้พี่น้องพวกเขานะครับซอยการดูแลนะครับบ่อยมีเหตุการณ์อย่างที่มันเป็นการคัดต่อความสงบเรียบร้อยนะครับให้การงานเขาราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับโอกาสนี้ของผมก็คงจะเดี๋ยวทั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่3นอกนะครับเพิ่นลูกหลานเพิ่นมาน้ำกลมาหวานสวดหลายอยู่นะครับแต่สวดมาเป็นกระยานเดี๋ยวให้เพิ่นพบปะเนี่ยจักหน่อยจัก2-3 นาทีนะครับขอเสียงปรบมือให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านท่านนินนรมาศนะครับสวัสดีครับพี่น้องหมู่2นะครับเนาะที่เขาเรียกแล้วนะครับด้วยแต่ว่าในการนี้คือว่ากระดีนะครับเนาะมีแบบมันทรงละวันทรงไหลไปเลยมาเด้อแล้ววะมากับมาตัวมาพบพี่น้องที่ว่ายิ่งใจนะครับเนาะกับมาหลายครั้งหลายข่าวในธนากรที่เคยเป็นนักการประปานะครับเนาะผู้สวยประปานำผลไฟมาสว่างกับมานะครับตะกอนมาบริการพี่น้องแต่วันนี้มาในฐานะผู้นำนะครับกติใจพี่น้องว่าพยายามส่งมาเด้อกับมาครับขอบคุณพี่น้องด้วยครับเด้อสวัสดีครับผมบอกพี่เก่งครับครับขอบคุณหลายๆนะครับเนาะฝ่ายผู้รักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองเฮาที่มาร่วมสนับสนุนมื้อนี้กับงานเจ้าภาพดีใจหลายๆนะครับเพิ่นแนะนำโตไปแล้วนะครับชุมชนพัฒนาชุมชนบ้านเฮาเนาะตำบลนุ่งก้อผมเองนะครับซื้อถึงนะครับนาตเกียรติเกียรติอินสานะครับเกิดอยู่บ้านนี่แหละครับแต่ว่าไปเรียนอยู่ในเมืองหลายปีครับบวชเน้นไปแต่น้อยๆครับไปอยู่เมืองอุบลนะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับไปจบรัฐศาสตร์รามคำแหงนะครับนอกปี2544แล้วก็จังหวะหนึ่งต่อมานะครับ
จบ MBA นะครับนะฮะรามคำแหงคือกันนะครับ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิตรามคำแหงนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับเนาะก็จำคำพ่อใหญ่กำนันเพิ่นเว้าเมื่อสักครู่ว่า ผมก็จะกลับมาพัฒนาบ้านเฮานะครับ มาขอโอกาสรับใช้มอบกายถวายชีวีคือพ่อใหญ่กำนันเพิ่นว่า ในโอกาสอันใกล้เนี่ยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสขอกลับมานะครับบ้านเฮาแน่นอนนะครับ ฝากซื้อฝากเสียงไว้นิดนึงนะครับลูกพอธนงศักดิ์เกียรติอินสาครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้นำนะครับ หรือว่าหัวหน้าพัฒนาชุมชนและกำนันนะครับสำหรับวันนี้ที่ให้เกียรตินะครับมาในงานนะครับเพื่อดูแลงานเพื่อให้เป็นไปโดยความเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณทั้งผู้ซอยทุกหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมที่บริขึ้นมาแต่ว่าขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ เพื่อจะดูแลนะครับให้งานราบรื่นไปด้วยดีนะครับก็คืองานของผู้ใหญ่เกียรติศักดิ์นะครับเพชรศิษย์นะครับสำหรับมื้อนี้ ทั้งว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าลูกหลานก็คงจะปฏิบัติตามที่คำทั้งผู้นำที่ขอสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็คงจะมีแค่นี้นะครับ เปิดอยู่บ่เนาะเอาครับก็คงจะให้มอบหน้าที่นะครับให้กับนักดนตรีนะครับทีมงานหมอลำแล้วก็น้องนั่งหางเครื่องนะครับมอบความสนุกนะครับมอบความสนุกสนานให้กับพี่น้องของตำบลนนคอนะครับแล้วก็บ้านนนมักเดือยนะครับในโอกาสนี้ก็คงจะขอเปิดงานครับให้พวกเฮาสนุกสนานมวลซืนโฮเซลน้ำกันครับผมสวัสดีครับ ครับผมขอเชิญเลยครับหมอลำว่านชนินเพชรเมืองศรีนะครับ แล้วก็หมอลำเที่ยวจิรพรสายหลักนะครับเนาะโหลดเทสสองครับ